สวัสดีค่ะวันนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนลูกตาลมะพร้าวอ่อนสูตรเค้กง่ายๆนุ่มๆหอมๆทำกินก็ได้ทำขายก็ดีเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเรามาทำซอสลูกตาลมะพร้าวอ่อนกันก่อนส่วนผสมก็จะมีกะทิน้ำมะพร้าวน้ำตาลแป้งกวนไส้เนื้อลูกตาลและเนยค่ะผสมน้ำมะพร้าวและแป้งกวนไส้คนให้เข้ากันจนแป้งละลายหมดเราก็พักไว้เพื่อนๆจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดแทนก็ได้ ต่อไปเราก็มาใส่ส่วนของกะทิและน้ำตาลแจ็คไม่ใส่เกลือเพราะใช้เนยเค็มถ้าเพื่อนๆใช้เนยจืดก็ใส่เกลือในขั้นตอนนี้เลยคนส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลทรายละลายดีจากนั้นก็ใส่เนื้อลูกตาลลงไปแล้วก็คนต่อจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือดเมื่อส่วนผสมเดือดแล้วแจ็คใส่ส่วนผสมของน้ำมะพร้าวที่ผสมกับแป้งกวนไส้ไว้ลงไปคนต่อจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มข้นหนืดประมาณนี้จากนั้นแจ็คปิดไฟเลยค่ะแล้วก็ใส่เนยลงไปแล้วก็คนต่อจนกระทั่งเนยละลายหมดเสร็จแล้วเราจะพักส่วนของซอสลูกตาลมะพร้าวอ่อนไว้ก่อนต่อไปเรามาทำตัวชิฟฟ่อนค่ะเริ่มจากการทำส่วนผสมของไข่แดงก็จะมีไข่แดงน้ำตาลทรายเกลือนมสดแล้วก็น้ำมันคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใส่กลิ่นวานิลลาลงไปเพื่อเพิ่มความหอมคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะใส่แป้งเค้กและผงฟูลงไปบนที่ร่อนแล้วก็ร่อนส่วนผสมของแป้งลงไปจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวหรือครีมออฟทาท่าลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายโดยแบ่งน้ำตาลทรายใส่3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดใส่น้ำตาลทรายลงไปหมดแล้วเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวของเรามีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางจนเกือบแข็งประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้จากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยตักส่วนหนึ่งมาผสมคนตะล่อมด้วยความเบามือเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วจักเทกลับไปในชามไข่ขาวเดิมแล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามืออีกครั้งหนึ่งเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะมาตักใส่ถ้วยจักใส่เป็นถ้วยทิวลิปค่ะสูตรนี้ได้12ถ้วยแต่จักทำให้ดูแค่8ถ้วยนะคะส่วนผสมที่ทำไว้จักนำไปใส่ถุงบีบแล้วก็นำมาบีบใส่ถ้วยค่ะจักไม่ได้ชั่งนะคะว่าแต่ละถ้วยใส่ไปเท่าไหร่แต่กะปริมาณเอาว่าใส่ไปประมาณครึ่งถ้วยก่อนจากนั้นจักก็จะตักไส้ใส่แต่ละถ้วยโดยใช้สกู๊ปไอติมขนาดเล็กประมาณ 3.5 เซนตักใส่ลงไปปิดกลบด้านบนด้วยส่วนผสมกลบให้มิดจากนั้นเราจะตกแต่งหน้าด้านบนด้วยเนื้อมะพร้าวแล้วก็เนื้อลูกตาลอ่อนวางได้ปริมาณตามต้องการเลยค่ะใส่เนื้อลูกตาลและเนื้อมะพร้าวเสร็จแล้วก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศด้วยนะคะจากนั้นก็นำเข้าอบกันได้เลยอบด้วยอุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลา20นาทีหรือจนกระทั่งสุกเมื่อครบเวลาลองเปิดเตาใช้นิ้วสัมผัสลงไปที่เค้กเบาๆถ้าเค้กเด้งกลับมาไม่แฉะก็คือสุกแล้ว
จากนั้นก็นำเค้กออกจากเตาพักไว้บนตะแกรงให้เย็นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเค้กซิฟฟ่อนลูกตาลมะพร้าวอ่อนสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มฟูหอมอร่อยทำง่ายมากๆถ้าเป็นเพื่อนชอบอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันอยากให้ทำชิฟฟ่อนไส้อะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ